ในเอพิโซดนี้ครับผมจะพา learner มาเรียนรู้กับหนังสือ12 Rules for Life 12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเมื่อ2 ปีที่แล้วหนังสือเล่มนี้ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังถูกพูดถึงเสมอความเรียบง่ายและความลึกซึ้งของกฎทั้ง12 ข้อทุกท่านสามารถเอาไปปรับใช้ได้ทั้งชีวิตจากคุณจอร์แดน บี ปีเตอร์สันมาดูกันว่ากฎเหล่านี้เราจะเอามาปรับใช้ในชีวิตได้อย่างไรฉะนั้นในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาค้นพบสิ่งสำคัญและสิ่งที่มีความหมายในชีวิตผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast. หนังสือที่จะทำให้ชีวิตและคนรอบๆตัวของท่านดีขึ้นทั้งวันนี้และตลอดไปนี่คือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในหน้าแรกของหนังสือ12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามจากหนังสือเล่มนี้มาก่อนผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับคุณจอร์แดน บี ปีเตอร์สันหากมีคุณผู้ฟังเคยได้อ่านหนังสือเล่มนี้จะรู้ว่ารูปแบบการเขียนจะค่อนข้างแปลกสำหรับด็อกเตอร์ท่านนี้แต่บทเรียนทั้งหมดล้วนมีความลึกซึ้งยิ่งคนอ่านมากขึ้นการตีความก็จะแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่น่าทึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นกฎข้อใดก็ตามล้วนแล้วมีความสำคัญในชีวิตฉะนั้น12 กฎในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาค่อยๆไล่เรียงไปด้วยกันผมได้เขียนเนื้อหาทั้งหมดรวบรวมไว้ในสมุดส่วนตัวของผมเวลาผมสรุปอะไรผมจะมีหัวข้อไว้เพื่อที่ว่าจะได้ทำความเข้าใจก่อนแล้วเอามาสรุปให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านครับมาดูกันว่าดรจอร์แดน บี ปีเตอร์สันได้ส่งต่ออะไรผ่านหนังสือเล่มนี้บ้างและไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคนผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้ก็จะยังถูกพูดถึงอยู่เรามาดูกฎข้อแรกกันสำหรับกฎข้อแรกครับเป็นกฎที่เรียบง่ายมากเราจะพูดถึงเรื่องของ physical ครับ stand up straight with your shoulder back ยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงในข้อนี้เราจะพูดถึงเรื่องของบุคลิกครับเรามาตั้งคำถามกันทำไมบุคลิกถึงมีความสำคัญจนขนาดที่ว่ามาอยู่ในกฎข้อที่1ในหนังสือเล่มนี้ยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงคุณจอร์แดน บี ปีเตอร์สันครับเขาได้ยกตัวอย่างเรื่องของสัตว์ครับในหนังสือเล่มนี้ส่วนแรกเขาได้พูดถึงเรื่องของกุ้ง lobster ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆกุ้ง lobster ครับเวลาที่เขาจะต้องโจมตีกันเวลาที่จะต้องต่อสู้กันกุ้งตัวใดก็ตามที่สามารถทำให้โพสเจอร์ของตัวเองดูตัวใหญ่ดูน่าเกรงขามมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเซโรโทนินหลั่งออกมาครับแล้วเมื่อเซโรโทนินหลั่งออกมามันจะทำให้เจ้ากุ้งตัวนั้นมีพละกำลังมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นนั่นหมายความว่าแนวโน้มที่จะทำให้มันเป็นผู้ชนะย่อมสูงมากขึ้นจากการที่มันมีบุคลิกที่น่าเกรงขามครับเท่านี้เลยผมจะอธิบายเท่านี้ก่อนและทีนี้ครับพอเจ้ากุ้ง lobster ตัวนี้ที่มีบุคลิกดีอยู่แล้วไปต่อสู้กับผู้ต่อสู้ตัวอื่นๆอัตราชนะก็มากขึ้นและถ้ามันต่อสู้ชนะมันก็จะยิ่งมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นฮอร์โมนแห่งความมั่นใจฮอร์โมนเซโรโทนินก็จะพุ่งพล่านมากขึ้นมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเป็นพลังทบทวีแต่ในทางตรงกันข้ามกุ้ง lobster อีกตัวที่มีบุคลิกที่ห่อตัวเจ้าฮอร์โมนเซโรโทนินก็จะหลั่งน้อยลงกับฮอร์โมนแห่งความเครียดและความไม่พึงพอใจในชีวิตก็จะหลั่งเพิ่มมากขึ้นที่นี้ครับพอเจ้า lobster ตัวนี้ไปต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มันน่าเกรงขามมากกว่าอัตราที่มันจะชนะก็น้อยลงครับนี่คือสิ่งที่ดรจอร์แดนได้เขียนลงไปแล้วเขาได้เอามาเปรียบเทียบกับบริบทชีวิตจริงครับเรื่องราว physical body ของเจ้ากุ้ง lobster สามารถเอามาเปรียบเทียบกับมนุษย์ได้หรือเปล่าได้แน่นอนเพราะอะไรผมจะให้ทุกท่านลองทำแบบฝึกหัดกับตัวเองดูเลยสมมุติตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังนั่งฟังพอดแคสต์ผมอยู่ลองนั่งตัวตรงครับเชิดหน้าแล้วก็พยายามยืดไหล่ของตัวเองทุกท่านจะรู้สึกอ่อนๆว่ารู้สึกดีครับผมเชื่อว่าพอเราทำแบบนี้เราจะรู้สึกดีแบบไม่รู้ตัวครับฮอร์โมนแห่งความสุขบางตัวจะหลั่งออกมาแต่ในขณะเดียวกันหากทุกท่านนั่งห่อไหล่ก้มหน้าทำเหมือนคนหมดอะไรตายอยากทุกท่านก็จะรู้สึกแย่โดยไม่รู้เลยว่าสาเหตุจริงๆเป็นเพราะอะไรนั่นหมายความว่าบุคลิกของเราส่งผลต่อความคิดครับแล้วทุกท่านลองคิดภาพตามสมมติเราลองเอาบทเรียนจากกุ้ง lobster มาใช้ในชีวิตหากใครก็ตามที่ดูแลบุคลิกของตัวเองยืนตัวตรงอกผายไหล่พึงเจ้าฮอร์โมนแห่งความสุขไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนตัวไหนก็ตามมันก็จะหลั่งมากขึ้นคนคนนั้นก็จะมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรอัตราที่คนคนนั้นจะสำเร็จมันก็สูงมากขึ้นและยิ่งคนคนนั้นประสบความสำเร็จเขาก็จะยิ่งมั่นใจในตัวเองมากขึ้นฮอร์โมนแห่งความสุขก็จะหลั่งออกมามากขึ้นชีวิตของเขาก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นทุกท่านเห็นอะไรไหมครับจุดเริ่มต้นเพียงแค่โพสเจอร์สามารถส่งผลต่อเรื่องราวอื่นๆได้มากกว่าที่เราคิดฉะนั้นแล้ว
หากเรามีบุคลิกที่ไม่ดีอัตราความสำเร็จมันก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆและยิ่งเราไปเจอความล้มเหลวความไม่มั่นใจก็จะเพิ่มมากขึ้นนี่คือเหตุผลสำคัญครับจงดูแลบุคลิกของท่านก่อนที่จะออกไปวิจารณ์หรือเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นั่นเองและหากพูดถึงจุดที่สำคัญที่สุดในการดูแล physical body หรือดู posture ของตัวเองมันคือการตอกย้ำจิตใต้สำนึกให้รับรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะเป็นคนที่ยืนอย่างสง่างามอกผายไหล่พึงเราพร้อมจะรับทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตเดี๋ยวผมจะอ่านส่วนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ให้ทุกท่านฟังนะครับเมื่อท่านแข็งแกร่งและกล้ามากขึ้นไม่ว่าจะจากภายในหรือภายนอกท่านอาจเลือกที่จะยอมรับสภาวะและหาทางที่จะผลักดันให้ปัญหาได้รับการแก้ไขเมื่อท่านแข็งแกร่งขึ้นท่านจะสามารถยืนหยัดแม้แต่ในช่วงที่บุคคลอันเป็นที่รักล้มป่วยแม้แต่ช่วงที่คนที่รักของท่านจากไปในโลกใบนี้เพราะเมื่อท่านกล้าหาญมากขึ้นท่านจะเริ่มต้นการเดินทางแห่งชีวิตคุณได้ปล่อยแสงสว่างของคุณสาดส่องบนเนินเขาแห่งสวงสวรรค์และไขว่คว้าโชคชะตาที่ท่านเป็นคนสร้างขึ้นมาเองจงริเริ่มมองหาแรงบันดาลใจของท่านเพื่อเป็น lobster ผู้พิชิตกับภูมิปัญญาอายุกว่า350ล้านปีของมันที่เอาไปใช้จงยืนให้ตัวตรงอกผายไหลพึงนี่คือกฎข้อที่1ครับสำคัญมากข้อนี้สำคัญมากจริงๆดูแลบุคลิกของท่านครับต่อไปเราจะมาพูดถึงกฎข้อที่2กันสำหรับกฎข้อที่2เราจะพูดถึงเรื่องของการ self care ครับดูแลตัวเอง care for yourself like how you did care for someone else ดูแลตัวเองให้ดีเหมือนที่ท่านดูแลคนอื่นทำไมต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนดูแลคนอื่นเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายดร. จอร์แดน บี ปีเตอร์สันครับเขาได้บอกไว้ว่าสมมุติว่าคนใกล้ตัวของเราป่วยหรือลูกๆของเราป่วยเราก็จะให้เขากินยาดูแลตัวเองตามที่หมอสั่งอย่างเข้มงวดแต่ทีนี้พอเป็นตัวเราป่วยเราอาจจะลืมกินยาบ้างลืมดูแลตัวเองบ้างผัดผ่อนที่จะดูแลร่างกายของตัวเองหรือแม้แต่ในบริบทชีวิตธรรมดาครับเราอาจจะบอกคนอื่นว่าออกกำลังกายด้วยนะนอนให้ดีดูแลอาหารแต่พอกลับมาเป็นตัวเราบางทีเราก็ผัดวันประกันพรุ่งหรือบางทีเรามีข้ออ้างที่จะไม่ทำตามสิ่งที่เราแนะนำนั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่ดูแลตัวเองไม่ดีเท่ากับที่แนะนำให้คนอื่นดูแลตัวเองซึ่งนี่มันจะเป็นอะไรที่อันตรายมากเพราะอะไรคุณจอร์แดน บี ปีเตอร์สันเขาได้เขียนส่วนหนึ่งก็คือมนุษย์ครับมักจะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ควรได้รับสิ่งดีๆเพราะเรามักจะโฟกัสที่จุดอ่อนของตัวเองมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเรามักจะไม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองรวมไปถึงกิจวัตรและนิสัยด้วยหรือถ้าหากให้ผมพูดแบบลึกซึ้งกว่านี้อันนี้จะเป็นจากมุมมองที่ผมได้เจอและก็ได้ตกผลึกจากสิ่งที่ได้อ่านเราอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกเราอยากจะทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นเราอยากจะมีอิทธิพลกับผู้คนเราอยากจะมี Public Victory แต่เราลืมไปว่าการที่คนคนหนึ่งจะสร้างอิทธิพลให้กับผู้อื่นได้คนคนนั้นจะต้องสร้างอิทธิพลให้กับใครก่อนครับตัวเขาเองครับหากเราอยากจะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมหากเราอยากจะนำคนอื่นคนแรกที่เราจะต้องนำให้ได้ก่อนคือใครครับตัวเราใช่ไหมครับ self aware leader นั่นเองนี่คือประเด็นที่สำคัญครับหากเราอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกหากเราอยากจะมี Public Victory เริ่มสร้าง Private Victory ให้ตัวเองก่อนหากเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนรอบตัวให้ดีขึ้นหากวันนี้เรายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราให้เป็นนิสัยที่ยอดเยี่ยมได้ก็อย่าได้ไปเปลี่ยนแปลงนิสัยของผู้อื่นโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะเจอกับความล้มเหลวนั่นเองฉะนั้นนี่คือกฎข้อที่2ดูแลตัวเองให้ดีเหมือนที่ท่านอยากดูแลคนอื่นและหากท่านอยากจะเป็นผู้นำของโลกใบนี้จงเริ่มจากการเป็นผู้นำตัวเองให้ได้เสียก่อนนี่คือกฎข้อที่2ครับเริ่มมีความลึกซึ้งระดับหนึ่งแล้วและผมกล้าเดิมพันว่าทั้งกฎ1กฎที่2เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3ครับเรื่องนี้เราจะพูดถึงความสัมพันธ์ครับ relationship สำหรับกฎข้อนี้ครับ rule number 3 surround yourself with people who want the best for you คบหาคนที่อยากให้ท่านได้ดีนั่นเองเรื่องของความสัมพันธ์ไม่พูดถึงไม่ได้หากทุกท่านยังจำประโยคของคุณจิมโรนได้ตัวตนของเราจะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยคน5คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดผมชอบเรื่องราวหนึ่งที่ผมเคยได้ทำไว้ในคลิปสั้นนะครับหากถามผมว่าการที่จะดูอนาคตคนหนึ่งมีอะไรบ้างที่ผมจะดูจะมีอยู่2อย่าง1นิสัย2ความสัมพันธ์รอบตัวครับ2สิ่งนี้ทำนายอนาคตของคนคนนั้นได้แม่นยำที่สุดโดยที่ผมไม่ต้องไปดูลายมือเลยทำไมความสัมพันธ์ถึงมีความสำคัญขนาดนั้นมนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับแค่นั้นเลยด้วยความที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมสัญชาตญาณอันแท้จริงของเราต้องการที่จะอยู่ร่วมกับสังคมยิ่งในสมัยบรรพบุรุษนะครับทุกท่านลองคิดภาพตามแบบนี้
บรรพบุรุษของเราครับในตอนนั้นครับเราอาจจะไม่กล้าพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นนักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะในธรรมชาติก็มีผู้ล่าที่เก่งกว่าเรามีสัตว์ที่แข็งแกร่งกว่าเราการที่มนุษย์แยกตัวออกจากกลุ่มก็ไม่ต่างจากการฆ่าตัวตายซึ่งนั่นหมายความว่ามนุษย์ในตอนนั้นครับบรรพบุรุษของเราจำเป็นที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอยู่ในกลุ่มอย่างสงบสุขที่สุดหากเราไปขัดแย้งกับคนในกลุ่มหากเราเป็นปฏิปักษ์กับคนในกลุ่มเราก็จะถูกเนรเทศและเราก็จะเจอกับอันตรายในชีวิตนั่นเองซึ่งอาจจะบอกได้ว่าสัญชาตญาณนั้นทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในตัวพวกเราอยู่สัตว์สังคมนั่นเองดังนั้นผมอยากให้ทุกท่านลองคิดถึงสถานการณ์ที่เราอยู่กับคนรอบตัวหากท่านอยู่กับคนที่ดีก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าหากอยู่กับคนที่ไม่ดีอาจจะไม่บอกว่าโชคร้ายเพราะสิ่งเหล่านี้เราเลือกได้แต่นะครับสมมติผมอยากจะเป็นคนดูแลสุขภาพแต่เพื่อนรอบตัวหันไปคนนั้นก็สูบบุหรี่คนนั้นก็ไม่ดูแลตัวเองใช้ชีวิตไปวันๆมันก็เป็นไปได้ยากที่ผมจะมีแรงผลักดันที่อยากจะยกระดับชีวิตตัวเองหากผมอยากจะประสบความสำเร็จผมก็จำเป็นต้องออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมันต้องเลือกครับซึ่งคุณจอร์แดนเขาเข้าใจครับว่าจริงๆการออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมันพูดง่ายแต่ทำยากเพราะบางคนอาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะการที่เราจะออกจากความสัมพันธ์มันใช้พลังใจค่อนข้างเยอะมันเป็นการออกจากคอมฟอร์ตโซนรูปแบบหนึ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองมันก็จะวนกลับไปที่ข้อที่2ดูแลตัวท่านให้ดีเหมือนที่ท่านอยากจะให้ผู้อื่นเขาดูแลตัวเองท่านต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมันเป็นเรื่องของการเลือกครับไม่มีการเห็นแก่ตัวหากเราเลือกบางสิ่งบางอย่างเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นดร.จอร์แดน ปีเตอร์สันเขาได้บอกไว้ว่าคนที่ดีแข็งแรงและมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมล้วนรายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่มีความคิดแบบเดียวกันท่านต้องกล้าที่จะยืนอยู่ใกล้คนเฉกเช่นนั้นต้องมีความละอายต้องมีความหาญกล้าต้องใช้ดุลยพินิจของตัวเองและปกป้องตัวเองจากพิษร้ายของความเมตตาและความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่แบบไม่ลืมหูลืมตาจงคบหาแต่กับคนที่อยากให้ท่านได้ดีนี่คือ rule number 3 ครับกฎข้อที่ 3ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่4ผมจะพูดถึงเรื่องของ comparison ครับการเปรียบเทียบตัวท่านกับคนที่ท่านเป็นในอดีตไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเป็นในวันนี้อย่าได้เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนั่นเองหากแปลเป็นโค้ดภาษาอังกฤษก็คือ improve your own game instead of playing others เล่นเกมของท่านแทนที่จะไปเล่นเกมของคนอื่นในทุกวันนี้ครับการเปรียบเทียบเกิดขึ้นได้ง่ายมากผมมีโอกาสได้ฟังนักจิตวิทยาท่านหนึ่งเขาบอกว่าหากเราอยากจะมีความสุขเราขอบคุณสิ่งรอบตัวตอนนี้เราจะมีความสุขเลยแต่ถ้าหากเราอยากมีความทุกข์ลองเปรียบเทียบกับคนอื่นดูสิแล้วท่านจะมีความทุกข์เลยนี่คือความเป็นจริงครับแล้วทุกวันนี้การเปรียบเทียบทำได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนมากไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่เพียงแค่เปิดโซเชียลมีเดียการเปรียบเทียบก็จะเข้ามาแล้วไม่ว่าท่านจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ท่านต้องระวังสิ่งที่ควรเปรียบเทียบมากที่สุดคือตัวเราเมื่อวานนี้ครับไม่ใช่คนอื่นหากเราเอาความสำเร็จของเราไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จของคนอื่นเราก็จะเจอคนที่ชีวิตดีกว่าเรามั่งคั่งกว่าเราประสบความสำเร็จมากกว่าเราซึ่งไม่ว่าอย่างไรเราก็จะต้องเจอสิ่งแบบนั้นอยู่แล้วแต่เมื่อใดก็ตามถ้าท่านเปรียบเทียบตัวตนในวันนี้กับตัวตนที่ท่านเคยเป็นได้ท่านจะรู้ว่าท่านควรพัฒนาตรงไหนเพราะนี่คือตัวเราครับนี่เป็นเหตุผลครับทำไมผมถึงมักจะถามอยู่เสมอว่าตัวตนที่ดีที่สุดของทุกท่านคนคนนั้นพูดจาแบบไหนแต่งตัวอย่างไรมีบุคลิกแบบไหนปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไรและมีทัศนคติต่องานที่ทำดีแค่ไหนนี่คือตัวตนที่ท่านควรจะเปรียบเทียบมากที่สุดลองถามตัวเองดูว่าตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ท่านจะเป็นได้เป็นอย่างไรเพียงเท่านี้ครับท่านก็ได้เล่นเกมของตัวเองแล้ว play your own game instead of others นี่คือกฎข้อที่4ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่5ครับ rule number 5 don't let your children do anything that make you dislike them อย่าให้ลูกๆของท่านทำในสิ่งที่ท่านจะไม่ชอบพวกเขามันคือการเลี้ยงลูกให้ดีผมเชื่อว่าเกินครึ่งที่ฟังคลิปนี้อยู่วันหนึ่งท่านก็จะต้องมีลูกสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับการเลี้ยงลูกก็คือท่านจะต้องทำให้ลูกเข้าใจกฎเกณฑ์ของสังคมครับสังคมมีกฎเกณฑ์บ้านเมืองก็มีกฎเกณฑ์สิ่งนี้เราจะต้องเข้าใจกันตั้งแต่เนิ่นๆครับหากลูกของเราไม่เข้าใจสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กๆเมื่อเขาโตมาเขาจะกลายเป็นปัญหาของสังคมแล้วมันจะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่มากๆทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองมองบริบทในชีวิตจริงในชีวิตของเราครับไม่ใช่ทุกคนที่จะปฏิบัติตัวดีกับเราไม่ใช่ทุกคนที่จะมีนิสัยที่ดีซึ่งทั้งหมดนั้นต้นเหตุมาจากการถูกเลี้ยงดูในวัยเด็กทั้งหมดเลยครับนั่นคือต้นเหตุนั่นคือรากเลยครับฉะนั้นการที่จะแก้ปัญหานี้ได้มันต้องเริ่มจากตอนที่คนนั้นยังเป็นเด็กหากเราไปแก้ตอนที่เขาโตแล้วมันก็จะยากหน่อยฉะนั้นจุดแรกเริ่มของการสร้างสังคมที่มีคุณภาพก็คือสอนให้เด็กทำสิ่งใดก็ตามที่จะไม่ทำให้ผู้คน
ไม่ชอบพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการตะโกนโวกเวกโวยวายเสียงดังในที่สาธารณะอันนี้ก็จะเป็นปัญหามากสำหรับเด็กเวลามีเด็กโวยวายหรือเสียงดังในร้านอาหารเราทุกคนก็จะไม่ค่อยพอใจแต่เราก็รู้ลึกๆว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะหน้าที่ทั้งหมดเป็นของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนั่นแหละครับคือความรับผิดชอบที่เราจะต้องฝึกคนตั้งแต่ยังเด็กสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับดร.จอร์แดน ปีเตอร์สันเขาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ฝึกวินัยให้กับลูกครับฝึกระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตของลูกตั้งแต่ยังเด็กเขาพูดแบบนี้ครับหลักการข้อที่1ของการฝึกวินัยก็คือจำกัดกฎเกณฑ์และให้ลูกเข้าใจกฎเกณฑ์และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเด็ก3 ขวบที่เข้าสังคมได้อย่างเหมาะสมจะสุภาพและน่าเอ็นดูแล้วเด็กคนนั้นก็จะได้รับโอกาสจากคนที่มีอำนาจมากกว่าความสำเร็จของเด็กคนนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นทั้งหมดนี้เป็นปัจเจกภาพของเธอในที่สุดยิ่งกว่าการมีพ่อแม่ที่ขี้ขลาดที่พยายามหลีกเลี่ยงสปอยลูกตามใจลูกไม่ฝึกวินัยให้กับลูกเห็นไหมครับการตามใจตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างแน่นอนในเมื่อเด็กเป็นผ้าขาวเราก็จะต้องรับผิดชอบชีวิตของเด็กคนนั้นฝึกวินัยให้เขารู้จักกฎเกณฑ์ทางสังคมแต่ไม่ต้องใช้วิธีการบังคับซึ่งนี่แหละครับก็จะมีความยากแต่ทุกท่านลองคิดภาพตามผมอยากจะอ่านบทนี้ทุกท่านฟังครับเด็กๆที่ใส่ใจแทนที่จะเอาแต่ใจลอยสามารถเล่นไม่ร้องงอแงตลกแต่ไม่น่ารำคาญและไว้วางใจได้เด็กคนนั้นจะมีเพื่อนในทุกๆที่พวกเขาไปครูของพวกเขาจะชื่นชอบและรักเด็กคนนั้นเช่นเดียวกับพ่อแม่ของพวกเขาไม่มีของขวัญชิ้นใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ฝึกลูกๆของเขาให้มีวินัยในการใช้ชีวิตเพราะโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ไม่ใช่โลกที่มีแต่ความสวยงามและตามใจทุกอย่างไปตลอดเวลาฉะนั้นวันหนึ่งเขาก็จะต้องเจอสิ่งที่เขาไม่ต้องการอยู่ดีจึงต้องเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องให้ลูกเข้าใจสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กๆข้อนี้ลึกซึ้งครับอย่าให้ลูกของท่านทำในสิ่งที่ท่านจะไม่ชอบพวกเขานี่คือกฎข้อที่5ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่6เป็นเรื่องของพื้นที่ครับพื้นที่ของท่านเลย Get your own house in perfect order before you criticize the world เก็บบ้านของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะวิจารณ์โลกใบนี้ดูแลชีวิตของท่านให้เป็นระเบียบก่อนที่จะไปเบลมผู้อื่นก่อนที่จะไปชี้นิ้วโทษผู้อื่นจริงๆในข้อนี้มีความลึกซึ้งมากเขาบอกไว้ว่าเราทุกคนล้วนมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่ไม่พอใจไม่ว่าจะเป็นระบบระเบียบกฎเกณฑ์สภาพแวดล้อมรอบตัวมันจะมีอะไรหลายอย่างมากที่ไม่ได้ดั่งใจเราแต่ท่านแน่ใจหรือเปล่าการที่เราจะไปเบลมหรือจะไปโทษสิ่งเหล่านั้นท่านได้เริ่มดูแลสิ่งที่อยู่ในพื้นที่ชีวิตของท่านดีแล้วทุกท่านแน่ใจหรือเปล่าผมเองก็ยังไม่แน่ใจครับแต่ข้อนี้เดี๋ยวผมจะอ่านบทเรียนจากดร.จอร์แดนให้ฟังนะครับอย่าได้กล่าวโทษระบบทุนนิยมหัวซ้ายจัดหรือความชั่วร้ายจากศัตรูของท่านอย่าจัดระเบียบรัฐใหม่จนกว่าท่านจะจัดระเบียบประสบการณ์ชีวิตของท่านเองให้ได้เสียก่อนตรงนี้ผมชอบมากจงมีความละอายใจหากท่านไม่สามารถสร้างสันติสุขในบ้านของท่านได้ท่านกล้าดีอย่างไรจึงจะปกครองบ้านเมืองจงให้จิตวิญญาณของท่านนำทางท่านดูแลบ้านของท่านดูแลจิตวิญญาณของท่านดูแล private victory ของท่านให้ดีก่อนที่จะไปสร้าง public victory นั่นเองนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมหนังสือเล่มนี้มันมีความน่าทึ่งคำว่าบ้านในที่นี้ไม่ใช่แค่พื้นที่ภายนอกแต่เป็นพื้นที่ภายในของเราด้วย soul mind heart set physical body สิ่งนี้ก็เป็นบ้านของท่านครับฉะนั้นผมจะส่งต่อคำถามนี้ให้กับทุกท่านครับบ้านของท่านในตอนนี้ท่านดูแลบ้านหลังนั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วหรือยังก่อนที่ท่านจะไปวิจารณ์โลกนี่คือกฎข้อที่6ครับต่อไปเราจะมาเรียนรู้กฎข้อที่7กัน rule number 7 pursue what's meaningful focus on the higher purpose not instant gratification จงทำสิ่งที่มีความหมายมากกว่าที่จะทำสิ่งที่ง่ายทันใจทำสิ่งที่ท้าทายนั่นเองในข้อนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในบริบทที่เขาได้เขียนลงไปในหนังสือการทำสิ่งที่ยากการทำสิ่งที่ลำบากประสบการณ์เหล่านั้นจะหล่อหลอมให้คนเติบโตครับแต่ในทางตรงกันข้ามการทำแต่ในสิ่งที่ง่ายๆสบายได้ความสุขประเดี๋ยวประดาวอีกไม่นานคนคนนั้นก็จะถูกลดทอนจิตวิญญาณโดยไม่รู้ตัวครับอันนี้ผมชอบมากเพราะถ้าหากให้ผมอธิบายคำว่าชีวิตให้สั้นที่สุดผมอาจจะอธิบายออกมาว่า life is suffering ชีวิตคือความเจ็บปวดครับในชีวิตของเราเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดแต่มันจะมีความเจ็บปวดอยู่2ประเภท 1. ความเจ็บปวดจากการไม่ลงมือทำความเจ็บปวดจากการผัดผ่อนหากเราอยู่กับความเจ็บปวดนี้นานๆอีกไม่นานเราจะพบกับความว่างเปล่าซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าความเจ็บปวดประเภทนี้เราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลยกับความเจ็บปวดประเภทที่2คือความเจ็บปวดจากการทำในสิ่งที่ยากทำในสิ่งที่ท้าทายทำในสิ่งที่กลัวหรือไม่เคยท
เจ้าความเจ็บปวดประเภทที่2เป็นความเจ็บปวดที่ทำให้คนเติบโตมากที่สุดครับทีนี้ผมจะถามคำถามง่ายๆเลยท่านคิดว่าความเจ็บปวดแบบไหนที่จะทำให้ชีวิตของคนมีความหมายและประสบความสำเร็จครับผมเชื่อว่าทุกคนก็จะตอบว่ามันต้องเป็นความเจ็บปวดจากการได้ลงมือทำในสิ่งที่ยากนั่นแหละครับคือคำตอบของกฎข้อนี้หากทุกท่านยังจำบทเรียนจากหนังสือ The 5 AM Club ของคุณโรบินชาร์มาได้หนึ่งในหลักการที่นักรบคนหนึ่งถูกสร้างขึ้นมานักรบคนนั้นจะถูกสร้างมาจากการทำในสิ่งที่ยากถูกกดดันถูกหล่อหลอมวันแล้ววันเล่าเผชิญกับสิ่งที่ท้าทายจนวันหนึ่งนักรบคนนั้นได้เติบใหญ่และกลายเป็นนายของชีวิตและอาณาจักรนั่นคือวิถีทางที่นักรบถูกสร้างขึ้นมาและอีกบทเรียนหนึ่งจากเดวิด ก็อกกินส์ครับในหนังสือ Never Finish ที่เขาได้เพิ่งเขียนมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาในอดีตไม่ว่าท่านจะเคยประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามแต่ถ้าหากในวันนี้ท่านตื่นสายแล้วก็ไม่ได้เริ่มทำในสิ่งที่ยากเป็นอันดับแรกท่านก็จะเป็น loser อยู่ดีไม่สำคัญว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาจะเป็นอะไรเพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คนสำเร็จทำมักจะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำและสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำมักจะเป็นสิ่งที่ยากเป็นสิ่งที่คนผัดผ่อนไม่กล้าที่จะลงมือทำนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดเพื่อสร้างชีวิตที่มีความหมายสู่การเป็นนักรบและเป็นนายเหนือชีวิตทีนี้ผมจะส่งต่อคำถามหนึ่งให้กับทุกท่านในชีวิตนี้ท่านอยากเป็นลูเซอร์หรืออยากเป็นแชมเปี้ยนครับเราเลือกได้และบางคนอาจจะเลือกไปแล้วผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นท่านต้องเลือกครับไม่มีคำตอบใดผิดถูกแต่ผมก็เชื่อเหมือนกันว่าทุกท่านรู้อยู่แก่ใจว่าช้อยส์ไหนคือช้อยส์ที่เราควรจะเลือกนี่คือกฎข้อที่7ครับ rule number 7ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่8ครับ rule number 8 tell the truth or at least don't lie จงพูดความจริงหรือไม่ก็อย่างน้อยอย่าได้โกหกการโกหกเป็นระเบิดเวลาในชีวิตเวลาเราโกหกอะไรใครก็ตามมันเท่ากับว่าเราได้วางระเบิดเวลาลูกหนึ่งไว้กับชีวิตของเราแล้วเมื่อถึงวันใดวันหนึ่งมันก็จะมีระเบิดอยู่สักลูกที่มันระเบิดขึ้นมาแล้วมันอาจจะทำลายชีวิตของเราได้จากการโกหกนั่นเองซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากหากใครก็ตามที่เป็นคนชอบโกหกอนาคตเขาก็จะสูญเสียความเชื่อใจจากผู้อื่นโอกาสต่างๆในชีวิตโอกาสความสำเร็จก็จะถูกลดลงอย่างง่ายดายจากการโกหกครับซึ่งในส่วนสุดท้ายของกฎข้อนี้ผู้เขียนครับเขาได้เขียนเอาไว้ว่าหากชีวิตของท่านในตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่มันน่าจะเป็นได้ลองพูดความจริงหากคุณติดแงกอยู่กับคตินิยมหรือเกลือกกลิ้งอยู่ในสุนนิยมลองพยายามพูดความจริงแสดงความจริงใจกับผู้อื่นหากคุณรู้สึกอ่อนแอและถูกปฏิเสธจนหนทางสับสนลองเริ่มต้นพูดความจริงในสวนสวรรค์ทุกคนพูดความจริงนั่นคือสิ่งที่ทำให้ที่นั่นเป็นสวรรค์จงพูดความจริงหรืออย่างน้อยอย่าได้โกหกโดยเด็ดขาดเพราะเมื่อเราโกหกครับระเบิดเวลาลูกใหญ่กำลังเข้ามาอยู่ในชีวิตเรานั่นเองนี่คือกฎข้อที่8ครับต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่9ในข้อนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ listener ครับสงสัยไว้ก่อนว่าคนที่ท่านกำลังฟังอาจรู้บางสิ่งที่ท่านไม่รู้สำหรับโค้ดภาษาอังกฤษข้อนี้ครับ assume that the person you are listening to might know something you don't บางทีคนที่ฟังอะไรบางอย่างที่เราพูดอยู่อาจจะรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ก็ได้ฉะนั้นครับ learn to be a good listener หากเราอยากจะเป็นนักเรียนรู้หากเราอยากจะเป็นคนที่มีสติปัญญาการเป็นผู้ฟังที่ดีการฟังผู้อื่นให้เป็นคือคำตอบคือกลยุทธ์สู่ความปรารถนานั้นทำไมการฟังถึงเป็นเรื่องสำคัญผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังผมอยู่ตอนนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้เจอบทเรียนนี้การฟังที่ดีคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะทุกๆครั้งที่เราพูดเราแทบไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยครับโดยเฉพาะการสื่อสารกับผู้อื่นปากและลิ้นคืออวัยวะที่ควบคุมได้ยากที่สุดเมื่อเจ้าอวัยวะส่วนนี้ถูกใช้งานมากเกินไปเราจะเริ่มพูดในสิ่งที่ไม่มีสาระและถ้าเราพูดไปนานกว่านั้นเจ้าอวัยวะส่วนนี้จะเริ่มพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดนี่คือเหตุผลครับทำไมปากและลิ้นคือส่วนที่ควบคุมได้ยากมากเราถึงถูกสร้างมาให้มี2 หูอาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ไม่มีใครรู้เลยดังนั้นเขาได้เขียนลงไปในหนังสือว่าจงรับฟังผู้อื่นทั้งตัวท่านเองและคนที่กำลังพูดคุยกับท่านแล้วภูมิปัญญาของท่านก็จะไม่ถูกจำกัดแค่ความรู้ที่ท่านมีอยู่ท่านได้เทน้ำในแก้วออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยเหตุนี้เองครับนักบวชหญิงแห่งวิหารพยากรณ์เดลฟีในยุคกรีกโบราณเขาได้กล่าวยกย่องโซกราติสเพราะโซกราติสแสวงหาความจริงอยู่เสมอเธอยกให้เขาเป็นบุคคลที่มีชีวิตอย่างฉลาดที่สุดเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขารู้บางเวลามันอาจจะไม่ได้มีความหมายเลยจงคิดว่าบุคคลที่ท่านกำลังรับฟังอาจรู้บางสิ่งที่ท่านไม่รู้และท่านจะต้องเป็นผู้ฟังนั่นเองนี่คือกฎ
ข้อที่ 9 ครับ rule number 9 ต่อไปเรามาถึงกฎข้อที่ 10 rule number 10 พูดอะไรให้ชัดเจน be precisely on what you speak ข้อนี้ครับทำไมการพูดอะไรให้ชัดเจนถึงเป็นสิ่งสำคัญ แล้วการพูดได้ชัดเจนที่ว่าคืออะไรเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆในชีวิตของเราครับการสื่อสารให้เป็นอะไรที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในชีวิตการทำงานหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดหากเราสื่อสารอะไรออกไปไม่ชัดเจนผู้คนอาจจะไม่เข้าใจเราแล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าจะตอบสนองความต้องการของเราอย่างไรถ้าเราสื่อสารไม่เป็นผมจะยกตัวอย่างมีส่วนอยู่2ส่วนที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังความสัมพันธ์ทั่วไปหากเราสื่อสารไม่ชัดเจนความเข้าใจผิดก็จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะความสัมพันธ์แบบคู่รักหลายคู่มีความเข้าใจผิดกันปัญหาหลักๆคือการไม่สื่อสารการไม่พูดกันตรงๆแล้วเจ้าสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นการบั่นทอนความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆยิ่งไม่สื่อสารกันยิ่งสื่อสารไม่เข้าใจความเข้าใจก็จะยิ่งถูกลดลงหรือแม้แต่ในการทำงานปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในองค์กรไม่ใช่เรื่องงานแต่เป็นเรื่องของคนหากคนสื่อสารกันไม่เป็นสื่อสารกันไม่ชัดเจนปัญหาในองค์กรก็จะเกิดความไม่เข้าใจก็จะกลายเป็นสิ่งที่พอกพูนมากขึ้นจากการไม่ยอมสื่อสารให้เข้าใจหรือไม่ยอมพูดตรงๆนั่นเองฉะนั้นครับการสื่อสารความต้องการของเราออกไปให้เป็นอะไรที่สำคัญมากดร.จอร์แดนเขาได้บอกเอาไว้ว่าหากเราต้องการอะไรหากเรามีความปรารถนาอะไรอย่าเก็บเอาไว้สื่อสารไปตรงๆอย่าซ่อนความต้องการของตัวท่านไว้ในหมอกและหากจำเป็นต้องสื่อสารออกไปซักซ้อมก่อนก็ได้คิดให้ดีว่าแท้จริงแล้วคนที่รับฟังเราเข้าใจแบบเดียวกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ถ้าไม่ปัญหาอยู่ที่เราแหละครับว่าเราสื่อสารไม่ดีนั่นเองฉะนั้นเขาได้เขียนลงไปในส่วนสุดท้ายเผชิญหน้ากับความโกลาหลในชีวิตตั้งเป้าหมายที่จะลุยผ่านทะเลแห่งปัญหากำหนดปลายทางของท่านให้ชัดเจนและวาดเส้นทางของท่านยอมรับในสิ่งที่ท่านต้องการบอกผู้คนรอบตัวว่าท่านเป็นใครและมีความปรารถนาอะไรทำให้มันแคบจับจ้องอย่างจดจ่อและเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างตรงไปตรงมาจงพูดอะไรให้ชัดเจนครับนี่คือกฎ number 10 ครับกฎข้อที่ 10ผมพาทุกท่านมาที่กฎข้อที่ 11 แล้วอย่าไปยุ่งเวลาที่เด็กๆกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดสำหรับกฎข้อนี้ครับ Don't bother children when they are skateboarding อย่าไปยุ่งเวลาที่เด็กๆกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดจริงๆในข้อนี้มีความลึกซึ้งมากกว่าสิ่งที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้การเล่นสเก็ตบอร์ดครับจะเปรียบเสมือนการเล่นอะไรบางอย่างที่มันมีความอันตรายหากทุกท่านเคยเล่นสเก็ตบอร์ดจะรู้กันดีว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าเราจะล้มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลยแต่ทีนี้ครับดร.จอร์แดนบอกว่าเวลาเด็กๆเขาเล่นสเก็ตบอร์ดอย่าไปยุ่งเวลาเด็กๆกำลังทำอะไรที่กำลังมีความเสี่ยงลองให้เขาเจอความเสี่ยงนั้นดูอย่าเข้าไปขัดขวางนั่นเองเพราะอะไรหากพูดถึงในบริบทแรกการที่คนคนหนึ่งจะเติบโตได้ย่อมต้องเจอวิกฤตมาก่อนย่อมต้องเจอความล้มเหลวย่อมต้องรู้ก่อนว่าความสำเร็จไม่ได้ไปถึงง่ายๆคนคนนั้นจะต้องเจอความล้มเหลวต้องเจอบทเรียนบางอย่างก่อนนี่คือสิ่งที่เด็กๆต้องรู้ตั้งแต่แรกครับนี่คือประเด็นที่สำคัญเวลาที่เขากำลังเจอความล้มเหลวเราจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปช่วยอยากจะเข้าไปแนะนำแต่แท้จริงแล้วคำตอบทั้งหมดนั้นเราควรปล่อยให้พวกเขาได้ค้นหาด้วยตัวเองเพราะท้ายที่สุดแล้วการเรียนรู้จากประสบการณ์ย่อมเป็นการเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเสมอทีนี้ผมจะยกถึงตัวอย่างบริบทในชีวิตจริงผมเชื่อว่าจะมีคนหลายคนเจอสถานการณ์นี้ผมจะสมมตินะครับผมมีความฝันผมอยากจะออกจากกรอบเดิมๆผมอยากจะไปทำธุรกิจออกจากงานประจำเลยอีกไม่นานก็จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยจะเอาจริงเหรอมันเสี่ยงนะทำธุรกิจแล้วอาจจะล้มเหลวนะทั้งเพื่อนรอบตัวทั้งคนในครอบครัวก็จะเริ่มมายุ่งเวลาที่ผมจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดที่นี่ครับมันจะไม่ต่างจากการที่คนรอบตัวมาบอกว่าอย่าไปเล่นสเก็ตบอร์ดเลยมันอันตรายนี่แหละครับคือประเด็นที่สำคัญหากผมฟังคนเหล่านั้นผมก็จะไม่กล้าไปรับความเสี่ยงผมก็จะย่ำอยู่กับที่นี่คือปัญหาเพราะท้ายที่สุดแล้วหากเรารับเอาแต่คำแนะนำที่ว่าจงใช้ชีวิตให้มั่นคงอย่าไปใช้ชีวิตให้เสี่ยงเราก็จะเจอกับความว่างเปล่าในท้ายที่สุดอยู่ดีซึ่งมันอันตรายกว่าการไม่ลงมือทำมากกว่าเป็นไหนหากย้อนกลับไปในช่วงต้นคลิปที่ผมได้บอกว่าความเจ็บปวดในชีวิตมีอยู่2แบบเจ็บปวดจากการไม่ลงมือกระทำกับเจ็บปวดจากการไปเจอความท้าทายท้ายที่สุดแล้วการเจ็บปวดแบบแรกจะไม่สอนอะไรเราแต่การเจ็บปวดแบบที่2ย่อมเป็นการเจ็บปวดที่งดงามเสมอจงปล่อยให้เด็กๆได้ไปเจอความเจ็บปวดนั้นนั่นเองครับอย่าไปยุ่งกับเด็กๆเวลาที่พวกเขากำลังเล่นสเก็ตบอร์ดผมชอบส่วนที่ดร.จอร์แดนได้เขียนลงไปมากเลยแต่ตรงนี้ผมจะอ่านให้ฟังนะครับเมื่อเด็กผู้ชายดริฟต์รถเป็นวงโดนัทพวกเขากำลังทดสอบขีดจำกัดของรถและความสามารถของตัวเองในฐานะคนขับความสามารถในการควบคุมในสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือควบคุมเมื่อเด็กๆกำลังต่อว่าหรือตำหนิครูพวกเขากำลังลองดีกับผู้มีอำนาจเพื่อดูว่า
ผู้นี้มีอำนาจที่แท้จริงอยู่บ้างหรือเปล่าโดยหลักการแล้วลักษณะเช่นนี้สามารถใช้ในยามวิกฤตได้เพราะชีวิตจริงเราก็จำเป็นต้องยืนหยัดในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันคือคุณธรรมนั่นเองดังนั้นจิตวิญญาณที่เข้าไปแทรกแซงเมื่อเด็กชายพยายามที่จะเป็นผู้ชายจึงไม่อาจเป็นมิตรแท้ของทั้งหญิงและชายมันจะถูกคัดค้านด้วยเสียงเอะอะและเด็กเหล่านั้นจะมั่นใจว่าพวกเขาทำถูกยิ่งเราไปขัดขวางเรากำลังทำลายอนาคตของคนคนหนึ่งโดยไม่รู้ตัวครับนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมข้อนี้มีความลึกซึ้งมากกว่าที่เราคิดต่อไปผมพาทุกท่านมาที่กฎข้อสุดท้ายครับ rule number 12 หยุดเพื่อรูปแมวที่คุณเจอตามถนนบ้างหากเป็นโค้ดภาษาอังกฤษผมจดไว้ในสมุดก็คือ pet a cat when you encounter one on street หรือหากให้แปลเป็นประโยคง่ายๆก็คือ take a time to appreciate the good things in life จงใช้เวลาเพื่อที่จะดื่มด่ำกับสิ่งดีๆในชีวิตบ้างครับมันคือเรื่องของ the power of now เลยอยู่กับปัจจุบันคนส่วนใหญ่ตอนนี้กำลังหมกมุ่นอยู่กับปัญหาตรงหน้าหมกมุ่นอยู่กับอดีตหรือบางครั้งเราก็วิตกกังวลกับอนาคตที่ก็ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่แต่จะมีน้อยครั้งที่เราอยู่กับปัจจุบันเป็นโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เรามีความสุขนั่นเองหากทุกท่านเข้าไปในร้านอาหารก็เห็นคนหลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหากเราไปดูตามสถานบันเทิงไปสถานที่ต่างๆก็จะต้องมีคนโฟกัสอยู่กับโซเชียลมีเดียในขณะที่รอบตัวเขามีสิ่งสวยงามให้ดื่มด่ำมหาศาลนี่คือประเด็นที่สำคัญหากเราดื่มด่ำกับสิ่งสวยงามรอบตัวไม่เป็นหากเราอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นเราก็ไม่มีความสุขซึ่งการที่เราไม่มีความสุขเท่ากับว่าเราล้มเหลวในการใช้ชีวิตหากจะดูว่าธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่เราก็จะดูที่ตัวเลขผลกำไรผลประกอบการการที่จะดูว่าชีวิตของคนคนหนึ่งประสบความสำเร็จหรือไม่เราก็จะดูที่ความสุขนั่นเองและถ้าเราไม่มีความสุขสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดก็แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหมครับฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลครับจงหยุดรูปแมวตามข้างถนนบ้างจงหยุดแล้วก็ดื่มด่ำช่วงเวลาดีๆในปัจจุบันบ้างเพราะการที่เราจะมีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้มันก็คือการขอบคุณมองไปรอบๆตัวสุขภาพที่ท่านมีโทรศัพท์คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตที่ท่านมียังมีใครหลายคนขาดโอกาสที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้อาหารที่ท่านได้กินหลังคาที่ปกป้องท่านจากแดดและฝนนั่นไม่ใช่สิ่งที่ท่านควรจะขอบคุณหรอกครับนี่คือเหตุผลสำหรับกฎข้อที่12ครับนี่คือบทเรียนทั้ง12ข้อที่ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมจำได้ว่าผมเคยทำพอดแคสต์หนังสือเล่มนี้ไปตั้งแต่ช่วง 1-2 ปีที่แล้วจึงรู้สึกว่าเป็นโอกาสดีที่ผมจะเอาหนังสือเล่มนี้กลับมาทำใหม่ครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนผมอาจจะบอกว่ายาวนิดนึงนะครับทุกท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับหรือถ้าหากทุกท่านอยากเรียนรู้ตำราความสำเร็จจากเราครับไม่ว่าจะเป็นตำราพิชัยสงคราม 5am Club แบบเจาะลึกเนื้อหาทั้งหมดเป็นเนื้อหาที่ผมเอาไว้ใช้ในการบรรยายเป็นเนื้อหาเจาะลึกและเป็นเนื้อหาที่ทำขึ้นมาเพื่อlearner โดยเฉพาะครับหากทุกท่านอยากเรียนรู้กับ Premium Content ครับรับชมได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ